คุณมีอะไรที่ผมไม่มีบ้าง ผมมีลำโพง Jbl Stage3637F สำหรับติดตั้งในรถดีโวแคปของเฮียที่ไม่มีลำโพงคู่หลังมาจากโรงงาน ตอนนี้คุณได้เป็นหัวแถวแล้วคุณจะขายให้คนเท่าไหร่ ผมขายเฮียในราคา 3,900 เพราะอุปกรณ์ครบเซ็ตและรวมค่าติดตั้ง คุณขายแพงขนาดนั้นผมไม่ซื้อคนอื่นดีกว่า แต่ถ้าเฮียซื้อกับผมเนี่ยข้อแรกเลยนะเฮียจะได้ลำโพง JBL ของแท้ 100% ส่วนข้อที่2เนี่ยผมขายสินค้าแบรนด์ระดับโลกในราคาที่จับต้องได้ ส่วนข้อที่3เนี่ยผมมีบริการติดตั้งที่ได้มาตรฐานตรงรุ่นและรับประกันสินค้าให้1 ปีเฮียซื้อและติดตั้งกับผมอ่ะยังไงก็คุ้มกว่าอยู่แล้ว คุณชื่ออะไร ผมชื่อคิมจาก P.ONE คาออดิโอนครศรีธรรมราช